อให้เธอรักเขานานๆเมื่อเธอเจอคนที่เธอต้องการฉันเข้าใจจะยินดีที่มองดูเธอและเขาได้รักสุดใจแต่ไม่เคยจะทำได้สักทีความรักจริงๆมันคืออะไรใครนิยามที่บอกว่ารักสุดใจแม้สุดท้ายเธอรักใครแต่แล้วความจริงมันคืออะไรยอมให้เธอจากไปแล้วไม่ฉันอย่างนี้สิ่งที่เคยเข้าใจไม่เหลือสักอย่างเมื่อก่อนที่เคยได้ยินได้ฟังว่ารักคือการให้ไปฟีดแบ็กนิดเดียวใช่การครอบครองหรือหวังอะไรความเป็นจริง